Thailand Haley Blowout 2025, presented by Scorpion, Tom Motor and Film Passion. ยกมือสาธุท่วมหัวครับเริ่มระยะครับเดียวก็เดียวสักหน่อยเด็กน้อยจะคนคนตะกินแล้วครับปัดไม้ปัดขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยน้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 อยยัดไปโอ้ยยัดไปยัดแน่นอนครับเมื่อกี้เขาเป็นตะกินพื้นแล้วขวาครับไปหางตะกินหัวขึ้นหัวลงเอาครับอย่าไม่โดนอยู่ยังอยู่หัวลงโอ้ยเจ้าไวเลยครับหยุดยัดครับอย่ามาละครับอย่ามาชนบางคนตาครับอยากไม่ฟังครับไปเองครับพี่น้องครับน้องคนนี้นะเป็นงานเป็นงานเป็นงานไม่ธรรมดาเดี๋ยวจะพอจะโบเขาเรียกว่าเล็กหน้าจะทำพอจะโบเดี๋ยวท็อปออฟเดอะโมโอ้เมกกับน้อยฟอร์มคอปเตอร์เดี๋ยวท็อปออฟเดอะโม